อุตุไม่ได้ตัวทุกคนมาอีกแล้วในเขาค่ะทุกคนในเขาค่ะมืดตื้อมืดตื้อเลยค่ะมาทิศไหนเนาะมาในเขาจริงๆมืดตื้อค่ะในเขามาในเขาในดอยค่ะมาแล้วมาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันที่3นะคะวันที่3ค่ะที่3มิถุนายนนะคะ3กรกฎาคมอีกแล้วทุกคนจะให้ดูบนเขานะคะบนเขามืดตื้อแต่มันก็มานู่นนะแต่ก็ยังเห็นอยู่นะบนเขาลางๆดูเอาทุกคนร้อนมากทุกคนร้อนมากมากตกมาก็7 วันดิเอาดิตกมาเลยไม่ได้กลัวหรอกใช่ไหมทุกคนพอหยุดตกแผ่นดินแห้งแล้งเลยนะทุกคนใต้เขาเรียกอะไรใต้ปัตตภีมีอะไรเนาะทำไมมันแห้งแล้งไปหมดแห้งจนไม่เหลือแห้งแบบหญ้ากรอบเหมือนเดือนเมษาเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนจะ5 โมงเย็นแล้วค่ะทุกคน5 โมงเย็นแล้วนะคะว้าวมาแค่นี้เหรอรีบจอมาอย่างเนี้ยเหรอโอ้ยเนาะจะรีบตั้งกล้องมีแต่ฝนสาดมานะทุกคนมาไม่นานหรอกแบบเนี้ยแบบนี้มาไม่นานหรอกมาทิศใต้เลยทุกคนมาทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงนี่แหละมาทิศนี้แหละค่ะทุกคนมาทิศนี้เลยนะมาทิศนี้เลยเด้อจะตกนานไหมเนี่ยจะตกนานเหมือนเนี้ยไม่เห็นมีอะไรในกอไผ่เลยแค่บอกทุกคนจะนานเท่าไหร่ดีเลยทุกคนเจ็บช้ำแสนทรมานร้อนค่ะทุกคนดูเอาละกันนะทุกคนดูเอามาดูเอาค่ะดูเอานะคะมาแล้วค่ะแรงมาแล้วแต่ไม่มีฟ้าไม่ร้องขึ้นก่อนฝนจะเทลงมาแค่นั้นเองทุกคนโอ้ยเนาะเอาเด็กคนออกกำลังกายเปียกหมดแล้ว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 ค่ะมาจริงๆทีเนี้ยมาจริงๆทุกคนมาจริงๆมาดีๆเด้อถ้ามีลมนะมาจริงๆเด้อวันนี้วันที่3 กรกฎาคม 69นะคะทุกคนชุ่มฉ่ำอีกแล้วพาให้เราชื่นใจอีกแล้วชื่นใจอีกแล้วโอ้ยเนาะตอนเนี้ยวันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเดือนเนี้ยมีแต่ชาวไร่ชาวนาเขาเรียกร้องให้ฝนลงมาเนาะแต่อีกหลายจังหวัดก็ไม่มีเห็นจังหวัดอุบลก็ไม่มีบอกวันข้าวออกยังไม่เต็มเราบอกประมาณเนี้ยแต่ถ้าฝนลงมาก็จะโอเคแต่ทีเนี้ยมันแรงทั่วประเทศก็ไปตกทำไมตกที่เขาไม่ต้องการที่กทมตกทำไมตรงนู้นอ่ะโอ้โหไม่ให้ตกเด้อมาตกที่ชาวบ้านชาวนาชาวไร่นี่ชนบทนี่ที่ระบายน้ำเยอะแยะไปทำไมกทมเขาไม่ต้องการนะประมาณนี้หรือแม่ค้าแม่ขายเขาไม่ต้องการนะมาตกที่บ้านชาวไร่ชาวนานี่ตาสีตาสานี่อยากได้มีน้ำปลูกข้าวหวานข้ากันนะคะจะได้ประทังชีวิต
ลมด้วยนะแอบเปียกหมดแล้วเลยเนี่ยนี่ดูเอาอันนี้เป็นระบบบ้านนอกเด้อค่อยไม่มีคฤหาสน์เด้อค่อยมีแต่ตูบหลังเล็กๆนะตูบก็คือต๊อบนะคะต๊อบหลังเล็กๆแค่นั้นเองค่ะโอ้ยอาทิตย์ใต้จริงๆเปียกหมดแล้วดูจะให้ดูข้างล่างทุกคนจะให้ดูข้างล่างพื้นบ้านเปียกหมดแล้วมุกหน้าบ้านเปียกแล้วอุตส่าห์เช็ดถูอย่างดีนะเพิ่งสละไม่กวาดกับไม่มบเพิ่งเมื่อกี้นี่เองมาอีกแล้วทุกคนดูเอาทั่วทิศทั่วแดนกันทุกคนเอามารับชมทางนี้ก่อนนะประมาณนี้ดีมีต้นนี้บังอยู่นะมีต้นเสาเวยบังอยู่นะว่าต้นเสาเวยที่บังกระเปียกอันนั้นก็ต้นชูรสนะครับต้นมะคะน้าเม็กซิโกอยู่ตรงนั้นนะนี่โอ้มาอีกละเดี๋ยวนี้มันวนแล้วนะทุกคนมาทิศตะวันออกเดี๋ยวนี้มาทิศใต้วนมาทิศตะวันออกงงมากเลยนะตอนเริ่มต้นมาจากนู่นเลยเอาสิคะทุกคนตกหรือยังบ้านท่านตกหรือยังแถวบ้านพี่เพื่อนพี่น้องลูกหลานตกหรือยังคะกระโชกแต่คลื่นมานั่นแหละนะคลื่นมาตั้งแต่หัวไหลแล้วแหละลมนะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะคะทุกคนอย่าไปนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันทุกคนไปกันค่ะนี่ที่ไหนที่อื่นตกหรือยังที่บ้านท่านบ้านเพื่อนพี่น้องลูกหลานตกหรือยังคะหลายที่ก็ยังไม่ตกนะทุกคนนี่จะยาวไปเด้อเดี๋ยวจะเอาภาพและเสียงบรรยายกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แยกมาแล้วกันค่ะยาวไปนะจะเอาบรรยากาศมาเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวนะทุกคนฝากไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมาปิดไลฟ์ตรงท้ายๆนะคะยาวไปค่ะเอาภาพและเสียงบรรยายกันนะคะคือเสียงจะดังมากจะเสียงฝนตกนะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเด็กมารับชมนะคะเดี๋ยวแอดก็เสร็จภารกิจก็จะพาไปเยี่ยมทางบ้านที่เป็นเพื่อนลูกหลานเช่นเคยนะคะยาวไปค่ะ
โหนิ่งเลยนะมาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคนเอาละแค่นี้ก็พอละ100%ก็ไม่ใช่80% 100%อ่ะถือว่าก็โอเคอยู่นะคะเราก็ได้อากาศที่เย็นฉ่ำไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเห็นไหมในตัวเมืองลำพูนไม่มีอีกแล้วทุกคนตัวเมืองลำพูนไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนั่นเห็นไหมนู่นน่ะเขาจะสว่างโล่งนั่นแหละอันนี้นะจังหวัดลำพูนค่ะในตัวเมืองเนาะก็ผ่านนิคมอยู่หลังบ้านเราแค่2 กิโลเองทุกคนอันนี้ก็เอามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะสุขสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะหวังว่าจะได้ชุ่มฉ่ำไปด้วยกันนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะสุขสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย